ตัดต้นมะพร้าวออกครับกลัวพายุฤดูร้อนใช้รถไถดึงเลยครับผมค่อยๆถอยพิษมาแล้วมาแล้วเรียบร้อยเมนจีนวิ่งหนีอุตมีภาพมีภาพเองก็ไม่ถอยไปนู่นเลยอ่ะเป็นไงครับโชว์หน่อย